สวัสดีทุกท่านครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีเป็นวัสดุเป็นขวดน้ำนะครับผมเป็นขวดน้ำพลาสติกที่ไม่ได้ใช้แล้ว 1.5 ลิตรครับแล้วก็มีเป็นไม้เก่านี่จะขัดตกแต่งหน่อยแล้วก็เดี๋ยวลองหาดูถ้าเกิดมีสติ๊กเกอร์ปิดเพื่อความสวยงามคือจะใช้ในครัวครับก็จะปิดผิวให้มันดูเรียบร้อยหน่อยครับมันค่อนข้างมอมดีกว่าไปทาสีนะครับมันรวดเร็วกว่าแล้วมันไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยครับแล้วทีนี้ก็เป็นขวดก็จะตัดทำที่ใส่เป็นถุงพลาสติกหลายขนาดนะครับผมแล้วก็แยกประเภทการใช้งานไปครับโอเคครับติดตามชม